ไป1คันนะครับชุดเบรกนะครับ18 แซดนะครับผมติดตั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับใน New X นะครับผมนี่นะครับจัดให้หล่อๆนะครับลูกค้าเลือกเป็นสีเทานะครับผมครับทองนะครับด้านหน้าและด้านหลังนะครับพร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับนี่ครับจัดให้หล่อๆแบบนี้เลยนี่นะครับใครอยากได้หล่อๆแบบนี้ก็มาเลยครับร้านกิจเลสซิ่งจัดให้นะครับผมร้านเรานะครับมีหลายอย่างนะครับผมไม่ใช่มีแค่เบรกนะครับมีทั้งงานคัสตอมงานสร้างหรือว่างานแผ่นกันกระแทกเครื่องและเกียร์หรืองานออกแบบนะครับก็ทำได้ทุกอย่างนะครับจะพาไปดูคันนี้ดีกว่าว่าใส่เสร็จแล้วจะหล่อสักแค่ไหนใช่ป่ะพาไปดูเลยดีกว่าครับวิธีการติดตั้งครับติดตั้งยังไงโอเคครับ let's go ครับผม